วัสดีค่ะเรามาตอนที่ดอกกันนิกา EP ที่2นะคะต่อจากคลิปที่แล้วหลังจากที่เราได้ถักงานเชื่อมติดกันเป็นจำนวน5ดอกเราจะใช้เป็นความยาวนะคะเราจะมาร์กดอกที่1ไว้ตรงหัวไหล่วางงานตั้งลักษณะนี้นะคะเราจะต่องานไปด้านข้างนะคะสำหรับแถวที่1ดอกมี8กีบเราถักออกมาทั้งหมด7กีบนะคะถึงแถวที่7แถวสุดท้ายเราจะตีงานกลับเราจะเอาไปเชื่อมกระจุดตรงนี้นะคะหมุนงานเล็กน้อยค่ะ1 2 3 4ตรงจุดนี้นะคะแล้วก็กรีบต่อไปก็จะเชื่อมกับตรงห่วงที่4ตรงกำลังจะตีงานกลับเห็นไหมคะห่วงแรกตรงนี้ซึ่งก็จะเหมือนวิธีการเชื่อมที่เคยสาธิตมาค่ะปกติตรงนี้จะโซ่4ใช่ไหมคะแต่เราจะเอาไปเชื่อมเราถักโซ่2ค่ะแล้วก็ไปหยิบงานตรงจุดที่เราบอกเมื่อกี้นะคะตรงห่วงที่4 1 2 3 4ตรงนี้ค่ะด้านหลังชนกันแล้วก็ปักเข็มเข้าไปดึงไหมผ่านแล้วก็โซ่2ปล่อยแล้วก็มาปักลงตรง X ของแถวที่6หรือแถวที่แล้วนะคะปักลงไปดึงผ่านห่วงที่1ค่ะทีนี้ก็ถักโซ่4อีก2ห่วงห่วงที่2ปักลงตรง X ดึงผ่านห่วงที่3ปักลงตรงโคนตรงแถวแรกเลยค่ะตรง X นะคะปักลงไปแล้วก็ดึงผ่านจบกลีบที่7ต่อไปกลีบที่8ค่ะ1 2 3 4 X ลงช่องถัดไปโซ่4 X ครั้งที่2โซ่4ครั้งที่3ก็ไปลงกับช่องแรกที่เราขึ้นงานของกลีบแรกเลยนะคะ1 2 3 4พลิกงานแถวที่2ค่ะ X ลงห่วงแรกครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3 1 2 3 4พลิกงานแถวที่3ครั้งที่2ครั้งที่3แถวที่4แถวที่5แถวที่6ดูเหมือนถักยากนะคะลายนี้แต่จริงๆถักเร็วถักเสร็จเร็วมากเลยค่ะเพราะมันเป็นลายโป่งนะมีแค่โซ่แค่นั้นเองแถวที่7โซ่2พลิกงานค่ะปกติจะเป็นโซ่4แล้วก็ X ลงทุกห่วงใช่ไหมแต่สำหรับตอนจะตีกลับนะคะเราจะเอาไปเชื่อมนี่ค่ะวางงานวิธีเชื่อมก็เหมือนกันกับที่ผ่านมาละค่ะนี่นะแล้วก็เอาไปเชื่อมกับห่วงแรกตรงตีงานกลับของกลีบนู้นนะคะนี่ค่ะ1 2 3 4ปักลงไปปักเข็มด้านหลังชนกันค่ะแทงเข้าไปดึงผ่านแล้วก็มาถักโซ่2 X ลงดอกที่เรากำลังถักห่วงที่1 1 2 3 4 X ลงห่วงถัดไปครั้งที่2ครั้งที่3ได้ครบ3ห่วงเราก็จะถักโซ่4 X ลงมาจนสุดแถวนะคะครั้งที่1ปักลงไปตรง X ดึงผ่าน1 2 3 4ครั้งที่2 1 2 3 4ครั้งที่3ลงตรงโคนกลีบเลยดึงผ่านล็อก1ครั้งตัดไหมเก็บหางไหมให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูแถวนี้ค่ะนี่นะคะสำหรับดอกแรกของแถวที่2ของเราก็จะถูกเชื่อมเข้าไป2กลีบนี้นะคะจุดนี้กับจุดนี้ค่ะต่อไปเราจะต่อลงมาด้านล่างนะคะเราจะต่อเข้าไปดอกบนเราจะต่อ1กลีบ2กลีบ
จุดนี้กับจุดนี้ค่ะ แล้วก็มาจุดนี้กับจุดนี้ของกลีบฝั่งนี้นะคะ เราจะต่อลงด้านล่าง ตั้งแต่ดอกนี้ทำเหมือนกันนะคะ เราถักออกมาถึง5 กลีบนะคะ ตรงกลีบที่5นะคะ ในแถวที่7ถักครบ3 ห่วง ห่วงถัดมาเราจะถักลงมาปกติเราจะถักโซ่4เหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะถักโซ่2แล้วเอาไปเชื่อมจุดที่กำหนดของกลีบเมื่อกี้นะคะนี่เชื่อมเหมือนกันเลย ดึงผ่านแล้วก็ถักโซ่2แล้วก็มาลง x ของแถวที่แล้วดึงผ่าน1 2 3 4แล้วก็ถักโซ่4อีก2 ห่วงจนถึงโคนกลีบนี่นะคะจบกลีบนี้กลีบถัดไป1 2 3 4ครั้งที่1 1 2 3 4ครั้งที่2 1 2 3 4ครั้งที่3แล้วก็โซ่4หมุนแถวที่2ค่ะ1 2 3โซ่4แถวที่3ก็จะเป็นโซ่4หมดนะคะโซ่4แถวที่4โซ่4แถวที่5แถวที่6แถวที่6ก็หมุนงานก่อนค่ะเดี๋ยวมันบิดนะนี่เราจะได้ไม่งงให้ดูด้วยนะคะนี่ถักไปให้ดูไปเราถึงกลีบที่6ตรงแถวที่6ในกลีบนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นแถวที่7เราก็จะถักโซ่2แล้วเอาไปเชื่อมกับห่วงแรกของฝั่งนี้นะคะห่วงที่จะตีงานกลับในแถวที่7เราจะถักโซ่2แล้วก็หยิบงานกลีบนี้นะคะกลีบถัดมาเลย1 2 3ตรงห่วงแรกที่เรากำลังจะตีงานกลับเนี่ยดึงผ่านโซ่2แล้วก็มาปักลงห่วงที่เรากำลังถักแล้วก็ถักอีก2 ห่วงนี่ห่วงที่2ห่วงที่3ครบ3 ห่วงเราก็ถักโซ่4แล้วก็ปักลงอีก3 ห่วงจนถึงโคนกลีบห่วงที่1ห่วงที่2ปักลงใน x แล้วก็ดึงผ่านห่วงที่3ปักลงตรงโคนของแถวแรกดึงผ่านนี่นะคะวางงานให้ดูในกลีบถัดไปเราก็จะไปเชื่อมกับกลีบนี้ของจุดริมนะคะหรือห่วงริมตรงนี้แล้วก็กลีบถัดมาก็จะปักลงห่วงริมฝั่งนี้วิธีเชื่อมก็เหมือนกันนะคะที่เคยสอนมาเพียงแค่ตั้งแต่ดอกนี้ลงไปจนถึงดอกสุดท้ายเราจะถัก1 2 3 4เราจะเชื่อม4 จุดหรือ4 กลีบนั่นเองค่ะจะเชื่อมให้ดูดอกนี้อีก1 ดอกนะคะแล้ววิธีการก็จะเหมือนดอกนี้นะคะวิธีเชื่อม1 2 3 4ครั้งที่1 1 2 3 4ครั้งที่2 1 2 3 4ครั้งที่3แล้วก็โซ่4พลิกงานไปแถวที่2เลยค่ะถักจนได้ทั้ง7 แถวนะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะวิธีถักดอกตั้งแต่โซ่แรกให้เข้าไปดูในดอกกันนิกา EP ที่1นะคะเรามีสอนไว้ชัดเจนแล้วก็ละเอียดแล้วค่ะเ
พื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะเราจะวางผังงานเลยต่อไปนี้ทรงเราก็ถักไปคิดไปนะคะทรงเสื้อแต่เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องตามเราหมดก็ได้นะคะคือไปดัดแปลงเอาในทรงที่เพื่อนๆชอบก็ได้ค่ะถ้าใครชอบก็ตามเราได้นะคะหรือถ้าใครไม่ชอบก็ไปดัดแปลงในแบบที่เพื่อนๆต้องการได้ค่ะแถวที่7ห่วงที่3ได้ครบ3ห่วงนะคะในแถวที่7วางงานลงค่ะนี่เราก็จะเอาจุดนี้นะคะไปเชื่อมกับตรงมุมแล้วก็ถักโซ่2ค่ะ1 2ปักลงตรงริมดึงผ่าน1 2แล้วก็ถักปักลงใน x ดึงผ่านห่วงที่1 1 2 3 4ห่วงที่2ลงถึงโคนเลยนะคะห่วงที่3ทีนี้กลีบสุดท้าย1 2 3 4ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3พอครั้งที่3ก็โซ่4แล้วก็ตีงานกลับฝั่งนี้ถักไปจนครบทั้ง6แถวนะคะอันนี้แถวที่3แถวที่4แถวที่5แถวที่6จะไปแถวที่7เราถักโซ่2ค่ะหมุนงานแล้วก็เอาไปเชื่อมงานบิดนะคะนี่วางงานให้ดูเลยจะได้ไม่งงนี่ค่ะ1 2 3 4 5 6พอเราจะตีกลับแถวที่7เราก็ไปเชื่อมกับห่วงแรกของฝั่งนี้นะคะตรงนี้ค่ะเราถักโซ่2จับชิ้นหลังขึ้นมาดึงผ่าน1 2โซ่2 x 1 2 3 4แล้วก็ถักอีก2ห่วงแล้วก็ถักริมนะคะจนถึงโคนอีก3ห่วงห่วงที่1ห่วงที่2ห่วงที่3ล็อก1ครั้งตัดไหมซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานกันนะคะนี่นะคะดอกที่2ของแถวที่2ของเราก็จะถูกเชื่อมเข้าไป1 2 3 4จุดหรือ4กลีบนั่นเองค่ะตรงกลางตรงนี้จะมีดอกแซมเดี๋ยวเรามาถักแซมทีหลังนะคะมันจะเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8จะเหลือ8จุดหรือ8มุมนะคะตั้งแต่ดอกที่3ที่4ที่5เนี่ยถักเหมือนดอกที่2เลยก็คือเชื่อมเข้าไป2จุดถักออกมา5กลีบนะคะกลีบที่5ถึงแถวที่7ตอนจะตีงานกลับลงมาถึงโคนตรงนี้ก็เอาไปเชื่อมกับมุมนี้ถ้างงก็ย้อนขึ้นไปดูดอกที่2ที่เราเชื่อมนะคะแล้วก็กลีบถัดมาถึงแถวที่6
ตอนจะตีกลับแถวที่7ถักโซ่2แล้วก็ไปเชื่อมจุดนี้ค่ะมันจะถูกเชื่อมเข้าไปอันนี้กลีบที่5ที่6ตรงนี้นะคะแล้วกลีบที่7กลีบที่8เชื่อมตรงนี้ค่ะถักให้ครบทั้ง5ดอกยาวลงมาเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเราได้ครบทั้ง5ดอกแล้วค่ะเราก็ได้ถักทั้ง2แถวติดเชื่อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะได้ทั้งหมด10ดอกลักษณะนี้ค่ะต่อไปเราจะถักดอกแซมลงในช่องว่าง5ดอกตรงนี้นะคะเป็นดอกแซมดอกเต็มค่ะ1 2 3 4 4ดอกค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยเราคล้องไหมเป็นวงกลมเราจะถักโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ปักเข็มลงโซ่แรกดึงผ่านเราจะถักโซ่5โดยเก็บหางไหมไปด้วย3 4 5แล้วก็ให้พันเข็ม1ครั้งหรือ F นะคะลงในห่วงปลด2ปลด2เราจะได้ห่วงเล็กๆแบบนี้ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ F ลงในห่วงเดิม2ช่องโซ่2 F ลงไปเราจะทำทั้งหมด8ช่องนะคะเพราะว่าดอกไม้เรา8กลีบค่ะในหลักสุดท้าย1 2 3ปักเข็มลงบนหลักที่3ตรงนี้ก็จะเหลือโซ่2นะคะแล้วก็ดึงผ่านเราจะได้8ช่องค่ะให้เช็คงานด้วยต่อไปให้เราเลื่อนเข็มเข้าไปในห่วงแรกแล้วก็ดึงผ่านเราจะขึ้นโซ่4แล้วก็พันเข็ม2ครั้งหรือพอ2คอลงในช่องเดิมดึงขึ้นมาปลด2ห่วงปลด2ห่วงค้างไว้ค่ะพอ2คออีก1ครั้งลงในห่วงเดิมดึงขึ้นมาปลด2ปลด2เหลือ3ห่วงรวบเราจะถักโซ่3 1 2 3แล้วเราจะเอาไปเชื่อมตรงจุดนี้นะคะจุดไหนก่อนก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8จุดนี้หรือตรงห่วงริมของกลีบดอกนั่นเองค่ะเราจะเริ่มจากกลีบนี้แล้วกันปักเข็มนะคะหรือนับง่ายๆ1 2 3หรือห่วงที่3นั่นเองหรือตรงจุดริมแล้วให้เรา x ค่ะ1 2 3ถักโซ่3แล้วก็พันเข็ม2ครั้งหรือพอ2ข้อปักลงไปในช่องถัดไปดึงขึ้นมาก่อนค่ะดึงให้มันเท่ากันปลด2ปลด2ค้างไว้ครั้งที่2ปลด2ปลด2ค้างไว้พอ2คอครั้งที่3ปลด2ปลด2ดึงผ่านกลีบที่2นะคะโซ่3แล้วเราก็จะไป x ในกลีบถัดไปนะคะของห่วงริมหรือนับง่ายๆค่ะโดนใช้ไปแล้ว1ห่วงตรงนี้ก็จะเหลือ1 2แล้วก็ปักลงห่วงสุดท้ายห่วงที่3หรือนับขึ้นมา1 2 3นั่นเองค่ะให้เรา x นะคะเราจะไม่ดึงผ่านแล้วก็โซ่3พันเข็ม2ครั้งลงในห่วงถัดไปเลยปลด2ค้างไว้ค่ะปลด2ปลดทีละ2นะคะค้างไว้ทำ3ครั้งแล้วก็รวบพร้อมกันโซ่3ตอนจะเอาไปเชื่อมโซ่3นะคะแล้วก็วนไปเลยค่ะทีนี้ให้ครบทั้ง8กลีบโดนใช้ไปแล้วเราก็เหลือ1 2ปักลงไปห่วงที่3 1 2 3พันเข็ม2ครั้งลงในห่วงถัดไปหรือช่องถัดไปได้เลยค่ะพันเข็ม2ครั้งค้างไว้ครั้งที่3รวบพร้อมกัน1 2 3ใช้โซ่3ในการเชื่อมค่อยๆดูนะคะแล้วก็พยายามถักช้าแล้วค่ะแต่
ช้ากว่านี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะดึงผ่าน1 2 3วนไปเลยค่ะครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็รวบเราจะปรับจากแพทจริงนะคะนิดนึงเป็นความชอบส่วนตัวค่ะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบตรงดอกแซมแบบนี้ก็ทำตามแบบได้เลยนะคะในกลีบสุดท้ายรวบพร้อมกันโซ่3จบด้วยโซ่3แล้วก็มาดึงผ่านกับจุดรวบของกลีบแรกนะคะดึงผ่าน3เส้นนี้แทงเข้าไปเฉียงๆค่ะแล้วก็ดึงผ่านล็อก1ครั้งตัดไหมได้เลยเดี๋ยวเรามาดูดอกแซมกันค่ะนี่นะคะตัดเก็บหางไหมซ่อนเงื่อนให้เรียบร้อยค่ะดอกแซมของเราที่ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะแล้วก็ที่เหลืออีก3ดอกก็ให้ถักเหมือนกันค่ะเริ่มต้นจากโซ่8แล้วก็โซ่5ทำเล็กๆข้างใน8ช่องแล้วก็เริ่มขึ้นกลีบด้วยพอ2คอ3ครั้งรวบพร้อมกันเอาไปเชื่อมก็โซ่3แล้วก็ไป x ก็ตรงจุดริมตรงนี้นะคะถูกเชื่อมไปแล้วแต่ละกลีบเนี่ยจะเหลือ3ช่องใช่ไหมเราก็ปักลงไปในช่องสุดท้ายอันนี้เหมือนกัน1 2ปักลงไปในช่องสุดท้ายไม่งงเนาะอันนี้ถูกเชื่อมไปแล้วเห็นไหมคะอย่างกลีบนี้ก็1 2ก็ปักลงกลีบนี้อันนี้เหมือนกัน1 2ปักลงกลีบนี้แล้วก็กลีบนี้ตรงมุมค่ะมุมปลายกลีบนี่ตรงนี้นะคะช่องละ8กลีบเดี๋ยวเรามาดูตอนเราได้ครบทั้งหมดแล้วค่ะเราก็ได้ครบทั้ง10ดอกพร้อมดอกแซม4ดอกเลยนะคะดอกแซมของเราก็จะเล็กๆน่ารักประมาณนี้ค่ะมีการปรับจากแพทนิดนึงค่ะเพื่อความชอบส่วนตัวนะให้เพื่อนๆถักแบบเดียวกันนี้อีก10ดอกแล้วก็มีดอกแซมอีก4ดอกแบบนี้นะคะอีก1เซตเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ